วัสดีครับพี่น้องบรรยากาศที่หมดเสาฝนตกลิ้นฝนกำลังตกมากพี่น้องนี่เป็นพายุบนกำลังตกมากตกกระเสาเลยนี่ออกไปใส่บ่ได้ดอกมือนี้เนาะเรือไปทางไหนมีแต่เมือดไปมัดเดือดคือไปทางฝนตกลิ้นยังใช้ที่ตบโดนนี่ดอกขึ้นไปเมืดเนาะโอ้ตกไปใส่เข่าทางฝนแม่ไข่ละเข่าบ่มีน้ำด้วยต้องมองก็ได้ข้าวว่าท่วมแล้วก็มีทั้งสีละพุ่มเนาะทั้งเฮาบ่ทันท่วมบ่มีน้ำว่าพี่น้อยเรื่องบรรยากาศยามมื้อเช้าบรรยากาศเย็นสบายจังฝนตกลิ้นพี่น้องเมืดเปิดตั้งผมเบิ่งเทิงฟ้าเบิ่งเทิงฟ้ามืดตัวนัวไปหมดน้ำกันทุกหม่องทุกบอนไปใส่กับไปบ่ได้ดอกมันจืดฟอกกบเป็นยังไงก็ถึงฟอกกบก็ได้ย่างออกไปเราพี่น้องมันจิเปียกเลยฟอกกบฝนห้ามกบแล้วก็ติดถือขี้งี้แหละกบกระไรเนาะถือคนนะเป็นพี่น้องต้องเทิงป่าขึ้นมีบรรยากาศสดๆนะครับขึ้นเลยมันฝนตกลิ้นย่ำหมดเศร้าแต่ว่าเป็นข้าวว่าพายุดิพายุถือเขาอยู่ดินี่แม่นอันนี้บุพายุก็ได้นะครับโอ้ตกไปใส่เข่าทั้งน้องจอกน้องลมเชี่ยงขวัญคนนี้เด้อคนนั่นโน่นบ่มีน้ำแห้งโคโลอยู่โอ้เย็นดีเย็นดีตกมัดมือแล้วพี่น้องซ่อมเลยมันปกคุ้มไปหมดเนาะไปเหตุการณ์เหตุงานกับนี่ฝนตกค่ำใช่เนี่ยตะบล่มก็แต่มันล่มอยู่งาที่ผมล่มดีตะวันบล่มพี่น้องใช่อยู่โอ้บรรยากาศดีครับทุกคนบรรยากาศดีฝนตกลิ้นต้นไม้ต้นหญ้าโยกอะเขียวดีโอ้ใจเขาใจหนาแน่หนาพี่น้องนะเรื่องฝนตกเครื่องเห็ดปวกออกกระพองนั่นพี่น้องคนบางคนก็ไปหาเห็ดปวกเห็ดปวกมาฝนตกใจมันกระเท่ากันนี่เนาะอย่างนี้นิดก็ได้แน่ยี่เห็ดปวกร่างขูดขาอยู่นะถ้าไปเบิ่งแล้วขูดขาเห็ดนะครับ
ตกแห้งแล้วตั้งมันเป็นเบิ่งมันนี่ปวดขาเหียบปวดปวดที่นอกก็ได้ฝนตกน้ำเปียกปวดที่ในเฮียนโอ้ตกแห้งเลยพี่น้องเป็นหูร่มจะน้อยดิเป็นหูร่มจะน้อยตกตัวแล้วมีบรรยากาศยังไม่เศร้าประมาณ3 โมงเช้าเนาะ3 โมงเช้า9 นาฬิกาเนี่ยตกขึ้นก็ตกขับขึ้นหน่อยตกกันตกจังสี่มัดมือนี่ก็จะได้น้ำไหลเติบด้วยมันตกจังสี่มัดมือด้วยเป็นเส้นฝ่าเนี่ยไปใส่ไม่ได้ดอกมันอยู่ตรงเงี้ยแหละเพราะว่ามันเกินโอ้บรรยากาศดีพี่น้องเลยตาใหม่ตาหยาตาโย่กับถือฝนกับน้ำอันนี้เป็นตะไคร้หอมตะไคร้หอมเป็นยาด้วยกันยุ่งลายอะไรยุ่งกันโอ้ช่างไหนตกแน่นอนคือมันตกไปหมดแล้วมันนี่ผมมาแต่ข้าว่าทั้งเสือแล้วพุ่มกับถ่วมเลยดิน้ำไหน้ำหน้าก็อันนั้นเป็นน้ำยั่งเนาะของห้องเป็นน้ำซี่ก็ไปหูกถึงแน่จักหน่อยนะครับก็ได้พาพี่น้องไปเบิ่งน้ำซี่ตกหน้าน้อยครับนั่งบ่ได้เปียกเมื่อหัวโอ้บรรยากาศดีครับเย็นที่หน้าบ้านพี่น้องงานไกลๆบ่ได้เจ้าน้อยกับมีอื่นเต้นออกมาน้ำคนทางครับบรรยากาศอุ่นบรรยากาศเย็นสบายตกก็ตั้งเศร้าอยู่ฝนตกให้อยู่ฝนมีลมว่าบ่ห้องต้นยานี่ก็โอ้งามหลายก็ยามันเป็นยาเป็นยาป้าจ่างเงาดิจังหวะเป็นน้ำต้มกินเอาคลิปนี้ไว้สนี่ก้อนพี่น้องคลิปหน้ายังมาพอกันไหมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทางช่องแดงบึงพลานเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณสวัสดีครับ